สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับผมเพียวบุญชูในคลิปนี้นะครับเรามาพูดถึงสื่อการฟังเพลงที่ย้อนยุคกลับไปเมื่อสักประมาณ10 20 30 ปีที่ผ่านมานี่นะครับเรียกได้ว่าเป็นยุคของเทปคาสเซ็ตนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าในการฟังเพลงในยุคแรกๆนั้นนะครับจะมีการบันทึกเป็นแผ่นเสียงซึ่งแผ่นเสียงนี้มันก็จะมีขนาดใหญ่มากนะครับเวลาที่จะเก็บไว้เนี่ยมันก็จะเปลืองเนื้อที่นะครับแล้วก็รถยนต์นะครับรถยนต์เนี่ยก็จะมีเครื่องเล่นเพลงถ้าไปทำเครื่องเล่นแผ่นเสียงไว้บนรถยนต์เนี่ยมันก็จะไม่สะดวกนะครับก็อาจจะทำให้เครื่องพังได้ง่ายๆนะครับเพราะว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบอบบางนะครับแล้วก็จะพกแผ่นเสียงไปในรถยนต์ก็จะไม่สะดวกเพราะฉะนั้นนะครับรถยนต์ในสมัย10 20 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเครื่องเสียงก็จะมีเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ตอยู่ในนั้นนะครับพอมาถึงยุคของซีดีนะครับในแรกๆเนี่ยซีดีเริ่มเข้ามาก็ยังไม่ได้มีการนำมาติดตั้งในรถยนต์นะครับเพราะว่าซีดีในแรกๆที่มีการผลิตออกมาเนี่ยเวลาที่มีการสั่นสะเทือนสักนิดหนึ่งเนี่ยนะครับก็ทำให้แผ่นสะดุดแต่พอมาช่วงหลังเนี่ยเขาก็พัฒนาจนเวลารถวิ่งตกหลุมแล้วแผ่นไม่สะดุดนะครับซีดีก็เลยเข้ามาแทนเทปคาสเซ็ตเทปคาสเซ็ตก็เริ่มหายไปนะครับพอมาดูปัจจุบันนะครับรถยนต์หลายๆรุ่นนะครับเทปคาสเซ็ตไม่มีซีดีก็ไม่มีแล้วกลายเป็นช่องเสียบ USB นะครับบางอย่างมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเรามาคุยกันถึงนะครับเรื่องราวเก่าๆของเทปคาสเซ็ตเทปคาสเซ็ตเนี่ยนะครับมันจะบันทึกเสียงลงไปในเส้นเทปนะครับเวลาอ่านในเทปก็จะหมุนไปนะครับหมุนไปแบบนี้ก็จะมีหัวอ่านนะครับอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวผมหาตัวอย่างนิดนึงผมจะมีตัวอย่างหรือไม่รู้ไปวางไว้ตรงไหนอ้ออยู่นี่เองนะครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย Sound About นะครับซึ่งเครื่องนี้มันพังแล้วนะครับเล่นไม่ได้ผมจะเปิดให้ดูนะครับข้างในมันจะเป็นยังไงสำหรับเครื่องอ่านมันจะมีหัวอ่านอยู่ประมาณตรงนี้นะครับมันจะเป็นโลหะนะครับหัวอ่านเทปอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะกดลงมาในช่องเส้นเทปพอดีนะครับเห็นเส้นเทปไหมครับที่ดำๆเนี่ยครับมันก็จะอ่านนะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้สัมผัสเทปคาสเซ็ตนะครับจะได้มองเห็นภาพนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ลองฟังเสียงด้วยนะครับสำหรับเทปคาสเซ็ตเทปคาสเซ็ตมีอะไรบ้างนะครับก็มีตัวตลับเทปนะครับมีเส้นเทปแล้วก็มีน็อตด้วยนะครับซึ่งเทปเนี่ยก็จะมี2หน้านะครับคือหน้า A หรือหน้า B บางบริษัทเขาก็จะระบุว่าหน้า1หรือหน้า2นะครับก็เหมือนกันนะครับเวลาที่เราจะหยิบมาฟังในตอนกลางคืนเนี่ยนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นหน้า A หน้า B ก็มีวิธีการสังเกตอยู่นะครับหน้า A เนี่ยจะมีน็อตนะครับมีน็อตอยู่ส่วนหน้า B ไม่มีน็อตนะครับเวลาที่เราจะหยิบมาฟังตอนกลางคืนเนี่ยเราอยากรู้ว่าเป็นหน้า A หน้า B จะใส่ลงไปในเครื่องแล้วก็เอามือคลำดูถ้าเจอน็อตเนี่ยคือหน้า A นะครับถ้าไม่มีน็อตก็คือหน้า B นะครับอันนี้คือวิธีการสังเกตนะครับแล้วก็เทปคาสเซ็ตเนี่ยมันสามารถบันทึกเสียงได้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องเล่นเทปบางรุ่นที่นำออกมาจำหน่ายนะครับซึ่งคนทั่วไปอย่างเราเนี่ยก็สามารถบันทึกเสียงกันได้ด้วยเทปคาสเซ็ตนะครับเดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับว่าเทปคาสเซ็ตเนี่ยมันบันทึกเสียงแล้วเป็นยังไงผมมีการบันทึกเสียงเอาไว้ในการจัดรายการวิทยุเมื่อประมาณปี 2549 เนี่ยนะครับอันนี้รายการเพลินเพลงวันหยุด1 มกราคม 2549 เดี๋ยวฟังเสียงในเส้นเทปนะครับผ่านมา10 กว่าปีแล้วมันจะยังอยู่ดีหรือไม่นะครับลองเปิดกันดูเพลงรักจากขออภัยเพลินเพลงวันหยุดนะครับวันนี้ผมนายลูกทุ่งมาแทนดีเจโออีก1 วันนะครับวันนี้ดีเจโอของเราก็ติดภารกิจนะครับไม่สามารถมาดำเนินรายการได้เนี่ยแหละครับผมบันทึกเอาไว้นะครับตอนนั้นอายุ19 ปีนะครับปี 2549 ก็เป็นเทปโซนี่นะครับแล้วก็วันนี้ผมจะลองสาธิตการบันทึกสดๆกันตรงนี้ด้วยนะครับแต่ต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าผมไม่มีเทปเปล่าม้วนใหม่ๆนะครับผมจะมีเทปเปล่าที่เป็นม้วนเก่าแล้วนะครับซึ่งใช้ในการซ้อมร้องเพลงแล้วก็อัดอะไรมาหลายรอบแล้วนะครับก็จะมาอัดอีกรอบหนึ่งซึ่งสัญญาณแม่เหล็กมันก็อาจจะไม่ดีเหมือนกับเทปใหม่ๆนะครับแต่มันก็ยังสามารถที่จะบันทึกเสียงได้นะครับซึ่ง
ต้องบอกก่อนว่ามันบันทึกได้หลายรอบนะครับบันทึกได้หลายรอบไม่ใช่ว่าบันทึกครั้งเดียวแล้วจะบันทึกซ้ำอีกไม่ได้นะครับแต่มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับการบันทึกได้หลายรอบเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อเสียสำหรับเทปที่เราซื้อมาเป็นมาสเตอร์ที่เป็นต้นฉบับเนี่ยนะครับถ้าเราเผลอไปกดบันทึกเนี่ยมันก็จะทำให้ทับเสียงที่เป็นต้นฉบับนะครับเสียงที่เป็นต้นฉบับก็จะหายไปก็ถูกทับด้วยเสียงใหม่นะครับมันก็มีวิธีป้องกันอยู่นะครับว่าทำอย่างไรเราจึงจะไม่เผลอไปกดบันทึกเสียงนะครับซึ่งวิธีควบคุมตัวเองก็คือไม่ไปกดปุ่มบันทึกเสียงนั่นแหละถ้าเกิดว่าใส่เทปที่เป็นมาสเตอร์ลงไปนะครับเทปที่เราห่วงที่ไม่อยากให้เสียงมันหายไปแต่บางทีเนี่ยมันเผลอนะครับปุ่มมันใกล้กันมันก็อาจมีโอกาสไปกดได้ซึ่งผมเนี่ยก็มีบางครั้งเหมือนกันนะครับที่ไปกดก็มีวิธีการป้องกันนะครับซึ่งเขาทำตัวที่เซฟตี้มานะครับนี่นะครับที่ม้วนเทปเนี่ยตรงด้านล่างนะครับมันจะมีเหมือนกับเป็นรูเดี๋ยวผมลดแสงลงนิดนึงนะครับคุณผู้ชมจะมองไม่เห็นไม่รู้ว่าจะเห็นเหมือนผมหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูม้วนขุ่นๆนี้ดีกว่าแป๊บหนึ่งนะครับเห็นไหมครับเป็นหลุมๆเป็นหลุมลงไปทีแรกเนี่ยนะครับมันจะมีพลาสติกบางๆนะครับผมพยายามที่จะให้ดูพลาสติกบางๆม้วนนี้มองเห็นแล้วนะครับมันเป็นพลาสติกบางๆอยู่ตรงนี้นะครับมันสามารถหักได้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่หักมันนะครับมันจะสามารถบันทึกเสียงได้แต่ถ้าเราเป็นห่วงว่ามันจะบันทึกซ้ำเราก็หักมันซะโดยหาไขควงหรืออะไรก็ได้กดลงไปนะครับกดลงไปให้มันหักเท่านี้นะครับก็จะป้องกันเทปคาสเซ็ตของเราไม่ให้ถูกบันทึกซ้ำนะครับแต่ในกรณีของเทปเปล่านะครับที่เราซื้อมาเนี่ยก็มีทางกลับกันนะครับบางทีเนี่ยเราไปเผลอทำตรงนี้หักแล้วมันไม่สามารถบันทึกได้แต่เราต้องการที่จะบันทึกทำยังไงถึงจะบันทึกได้เราก็ไปหากระดาษนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูเลยแบบเมื่อสักครู่นี้กระดาษหรืออะไรก็ได้นะครับเอามาใส่คืนไว้ในรูนี้ให้รูมันเต็มนะครับให้ช่องที่เราหักไปเนี่ยมันเต็มซะมันก็จะสามารถบันทึกได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือเทคนิควิธีการนะครับเดี๋ยวเราลองมาบันทึกเสียงสดๆตรงนี้นะครับผ่านเทปที่ถูกใช้มาหลายรอบแล้วเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงสดๆกันวันนี้นะครับสักครู่นะครับมีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านด้วยนะครับตรงที่ผมอยู่นี้ตอนนี้ผมกดบันทึกเสียงไปแล้วนะครับเสียงรถยนต์ก็มานะครับมีทุกอย่างเลยที่นี่ลองบันทึกกันดูบ้านพี่เป็นเรือนแพสาวน้อยเขาไม่แลสาวแก่เขาก็ไม่มองโตขึ้นริมฝั่งคลองเมื่อยามน้ำนองลอยพองเหมือนดังวิมานเพราะมันไม่โก้เหมือนตึกหลังโตที่สูงตระหง่านไม่แลระริกโอรานแต่เป็นบ้านเรือนแพหนุ่มเรือนแพนะครับบันทึกกันไปเดี๋ยวเราลองมาฟังดูนะครับว่าเสียงที่บันทึกเมื่อสักครู่นี่เป็นอย่างไรบ้างขอย้อนกลับนิดหนึ่งนะครับเทปนี่ต้องย้อนกลับนะครับลองบันทึกกันดูบ้านพี่เป็นเรือนแพสาวน้อยเขาไม่แลสาวแก่เขาก็ไม่มองโตขึ้นริมฝั่งคลองเมื่อยามน้ำนองลอยพองเหมือนดังวิมานเพราะมันไม่โก้เหมือนตึกหลังโตที่สูงตระหง่านไม่แลระริกโอรานแต่เป็นบ้านเรือนแพผ่านไปนะครับนั่นคือเสียงที่บันทึกออกมานะครับอาจจะมีเสียงซ่าๆนิดนึงเนื่องจากว่าสัญญาณแม่เหล็กมันอาจจะไม่ดีเหมือนกับเทปใหม่ๆที่ยังไม่เคยผ่านการบันทึกนะครับอันนี้ผมผ่านการบันทึกมาแล้วไม่ต่ำกว่า5รอบแล้วนะครับบันทึกซ้ำไปซ้ำมานะครับใช้ในการซ้อมร้องเพลงแล้วก็ฟังเสียงตัวเองนะครับสำหรับเทป
ใครที่ยังเล่นเทปคาสเซ็ตกันอยู่บ้างนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์มาแบ่งปันประสบการณ์กันได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้ดูกันเป็นพอสังเกตนะครับระลึกถึงการฟังเพลงในยุคที่ผ่านมาในยุคเฟื่องฟูของเทปคาสเซ็ตนะครับแล้วกลับมาพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ